สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องปีใหม่ทำอย่างไรดีเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจและความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมเพื่อนร่วมพระพุทธศาสนาตลอดทั้งท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในศีลในธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมิกถาปาฐกถาธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดีเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟังเพื่อจะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่ศาสนาสืบต่อไปตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีในวันนี้ธรรมิกถาในวันนี้จะได้กล่าวในลักษณะพิเศษอันปรารภเหตุแห่งฤดูกาลคือวันใกล้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไม่มีใครบอกก็หากันรู้กันทั่วทั้งบ้านทั้งเมืองตั้งแต่เด็กๆตัวเล็กๆโรงเรียนประถมอนุบาลนี่แหละขึ้นไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองตลอดทั้งชาวบ้านนอกคามนิคมทั้งหลายรู้จักกันดีบรรยากาศในขณะนี้เป็นบรรยากาศที่เราเรียกกันว่าปีใหม่จะมาถึงหรือจะจากไปจะหมดไปก็ตามกิจกรรมในวันปีใหม่ได้เริ่มขึ้นได้เตรียมตัวกันอย่างคึกคักเตรียมจะฉลองปีใหม่กันสนุกสนานเพลิดเพลินสวนเสเฮฮาแต่อาตมานั้นอยากจะชวนท่านทั้งหลายหันมามองดูความเป็นอยู่ของตนเองในปัจจุบันและความเป็นมาของตนเองในอดีตจะเป็นอดีตเมื่อวาน 2-3 วันหรือเป็นปีผ่านมาก็ตามควรจะได้มาหยุดมองดูในเรื่องของตนเองว่าปีใหม่นี้เราจะทำอย่างไรดีความเป็นมาในอดีตจะส่งมาถึงความเป็นอยู่ในปัจจุบันส่วนความเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเครื่องบ่งชี้คือตัวปัจจัยที่จะนำไปสู่ความเป็นไปในอนาคตความเป็นมาในอดีตความเป็นอยู่ในปัจจุบันและความเป็นไปในอนาคตมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งต่อกันหนุนเนื่องกันไปเรื่อยไม่มีผู้ใดมาลิขิตชีวิตเราหรอกเทวดาฟ้าดินอย่าไปหวังว่าปีนี้ดวงอาจจะดีกว่าปีที่แล้วแต่ว่าปีที่แล้วดวงไม่ดีอะไรต่างๆผ่านพ้นมาก็ฉลองความที่มีชีวิตผ่านมาลักษณะเช่นนี้มันจะเป็นลักษณะของผู้ที่มองในแง่เดียวลักษณะจมโลกว่าเกิดมาแล้วมันมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินผ่านไปปีหนึ่งวันนั้นก็ถือได้ว่าเรามีชัยชนะก็เลยจะฉลองกันสิ่งที่กำลังจะนำมาฉลองนั้นก็หมดไปแบบเดี๋ยวนี้
แล้วก็จะกินจะดื่มจะสนุกสนานเพลิดเพลินตายแล้วไม่ได้กินตายแล้วไม่ได้สนุกสนานเพลิดเพลินก็เลยจะรีบตะกรุมตะกรามเอาสิ่งเหล่านี้ลักษณะเช่นนี้แหละจึงมาพิจารณากันใหม่ชีวิตไม่ใช่ของลองเล่นและชีวิตนี้ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันจะว่าไปแล้วมันไม่มีใหม่ไม่มีเก่า แต่มันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติวันเวลามันย่อมผ่านไปไม่รีรอใครทั้งนั้นทุกขณะทุกขณะทุกขณะมันผ่านไปตะวันขึ้นมันก็แจ้งตะวันตกดินมันก็ข้ามเรามาสมมติทับลงไปวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เพื่อให้จดจำในการนับไม้อะไรต่างๆนะในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านไม่ได้มองไกลไปเป็นปีท่านให้มองอยู่ทุกขณะคโนมาโวปัจจคาขณะจะได้ล่วงเลยท่านไปโดยเปล่าประโยชน์เลยวันคืนล่วงเลยไปชั้นแห่งไวยละไปโดยลำดับอิทังพยังมรณีเปกขมาโนปุญญานิกยิราทะโสภาวหานิเมื่อเห็นภัยพิจารณาเห็นภัยที่มีอยู่เฉพาะหน้าคือความตายก็เพิ่งสั่งสมคุณงามความดีที่เรียกว่าบุญอันจะนำสุขมาให้นี่ธรรมดาก็เป็นผู้ไม่ประมาทได้อย่างนี้แต่ถ้าจะให้สูงยิ่งกว่านั้นท่านก็บอกว่าอิทังพยังมรณีเปกมาโนโลกามิสังปัจเฉเหสันติเปโคเมื่อเพ่งพินิจพิจารณาเห็นว่ามีภัยในชีวิตคือความตายอันอยู่เฉพาะหน้าจะมาถึงเมื่อไหร่ไม่ทราบนี้เพิ่งคลายเหยื่อในโลกเสียมันจะมีอยู่สองระดับหนึ่งเป็นระดับโลกีระดับโลกิยธรรมทำตนให้ถูกต้องตามโลกิยธรรมคือส่วนที่เป็นศีลธรรมจริยธรรมอันจะมีบุญเป็นวิบากส่งไปสู่ความสุขทีนี้สูงขึ้นมาก็อยู่ในระดับโลกุตตรธรรมอันจะมีความสิ้นทุกข์เป็นวิบากถึงที่สุดแห่งทุกข์กล่าวคือนิพพานเราเรียกว่านิพพานเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเมื่อใดความทุกข์หมดสิ้นจากจิตใจเวลานั้นคือนิพพานนาทีหนึ่งถ้าความทุกข์มันหมดไปนาทีหนึ่งปัญหาต่างๆมันได้ลืมเลือนมันไม่มีในความรู้สึกเลยมันมีแต่ความสงบว่างเปล่าจากความทุกข์นาทีหนึ่งก็เรียกว่านิพพานนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเรียกว่านิพพานชั่วโมงหนึ่งสิ่งที่มันไม่ทำให้ว่างสิ่งที่มันไม่ทำให้นิพพานสิ่งที่มันไม่ทำให้ไม่มีความทุกข์คือเหยื่อนั่นแหละที่ทำให้มีความทุกข์ดันคิดดูให้ดีๆเหยื่อในโลกเหมือนเหยื่อที่เขาล่อสัตว์ให้เขาไปสุกกับดักหรือใส่เข้าไปในเบ็ดสิ่งใดที่กินเข้าไปงับเข้าไปแล้วมันมีปัญหาจนถึงตายจนทุกข์เจียนตายนะสิ่งนั้นเรียกว่าเหยื่อไม่เหมือนอาหาร ที่นี่เหยื่อในโลกโลกามิสังโลกามิสังโลกามิเนี่ยที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นทุกข์วุ่นวายอยู่นี่มันไม่ใช่เหยื่อที่เขาเอาใส่เบ็ดให้กินมันไม่ใช่เหยื่อที่เขาล่อให้ถูกฆ่าถูกแกงแต่มันเป็นเหยื่อที่ธรรมชาติมันมีอยู่ที่เราไม่รู้จักแล้วก็กินเข้าไปแสวงหาเข้าไปแบกเทินไว้บนหัวคือเรื่องของรูปของเสียงของกลิ่นของรสของสัมผัสของอารมณ์ต่างๆที่เราพยายามทะเยอทะยานหามาเพื่อสนองตอบความปรารถนาเอารูปมาให้ตากินเอาเสียงมาให้หูเอากลิ่นมาให้จมูกเอารสมาให้ลิ้นเอาสัมผัสที่ชื่นชอบมาให้แก่กายเอาอารมณ์ที่รักที่ใคร่มาให้แก่จิตใจสิ่งเหล่านี้ทำให้เราดิ้นรนหมุนไปตามมันกระเสือกกระสนไปตามมันก็เลยเป็นเหยื่อไปเรื่อยให้เกิดทุกข์ไปเรื่อยแต่ถ้าสามารถคลายเหยื่อ
ออกในโลกเสียได้โลกามิสังปะชะเหสันติเปกโขปะชะเหคือละหรือคายเยื่อมุ่งสู่สันติคือถ้าคายได้เท่าไหร่สันติมันก็เกิดขึ้นความสงบก็เกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นความประเสริฐสูงสุดของมนุษย์ที่ได้เกิดมาในโลกที่จะค้นพบสิ่งเหล่านี้สัตว์อื่นหมดโอกาสเขาไม่มีวิวัฒนาการทางสติปัญญาทางมันตมองสูงพอที่จะรู้จักสิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นเทวดามันก็มากไปอีกเหยื่อมันละเอียดไปกว่าเก่าอีกมันก็มองไม่เห็นโทษที่จะคายเหยื่อรูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์สัมผัสทิพย์อารมณ์อันเป็นทิพย์เอา100คูณเข้าไปเอา1,000คูณเข้าไปเอา10,000คูณเข้าไปเท่าที่มีอยู่เนี่ยมันก็ยิ่งไม่รู้จักโทษของสิ่งเหล่านี้ก็ไม่รู้จักจะคายเพราะฉะนั้นปล่อยเขาใจว่าเทวดาเนี่ยไม่ได้ประเสริฐอะไรนักหนาเกินกว่ามนุษย์พระพุทธเจ้าของเราท่านเคยพูดเรื่องเทวดากับมนุษย์มันดีกว่ากันอย่างไรท่านบอกว่าภิกษุทั้งหลายเทวดาประเสริฐกว่ามนุษย์3ประการคือมีรูปเป็นทิพย์มีสมบัติอันเป็นทิพย์นั่นนะอายุเป็นทิพย์ความสุขเป็นทิพย์ความสุขทิพย์อายุทิพย์วรรณะทิพย์เหล่านี้อายุทิพย์มันยืนมากเตียงในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี่เราทั้งหลายเกิดมา100 ปีเท่ากับ1 วันที่นั่น ลองคิดดูชั้นอื่นสูงเข้าไปอีกเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยมันก็เลยยิ่งประมาทมันก็เลยยิ่งมีเหยื่ออันปานนี้ยิ่งติดโทษทุกข์อันปานนี้ทีนี้ท่านหันมาสู่มนุษย์บอกภิกษุทั้งหลายมนุษย์มีความประเสริฐกว่าเทวดาบนสวรรค์3ประการ1มีความแกล้วกล้า2เป็นผู้มีความภาคเพียร3เป็นผู้มีสติเหตุที่มีสติก็เพราะความทุกข์มันเตือนความทุกข์มันบีบมันคั้นดูง่ายๆเราเดินไปตกหลุมตกล่องครั้งหนึ่งและครั้งต่อไปยากที่จะตกเพราะมันเตือนเราเองเดินไปชนอะไรก็ให้หัวแตกหัวโนทีหลังมันระวังดีที่สุดเพราะความทุกข์เจ็บปวดจากการชนนั้นมันเตือนคนไม่เป็นงานเป็นการเมื่อทำงานมากๆความผิดพลาดต่างๆที่มีนำปัญหามาสู่ชีวิตมันก็เตือนเป็นครูให้อย่างดีเพราะฉะนั้นความทุกข์เนี่ยเป็นครูที่ดีที่สุดเราควรจะขอบคุณความทุกข์ซะอีกไม่ควรจะต้องมาท้อถอยท้อแท้เพราะฉะนั้นมนุษย์นี่จึงแกล้วกล้าเพราะเผชิญกับทุกข์มนุษย์จึงมีความภาคเพียรเพื่อจะออกจากทุกข์มนุษย์จึงมีสติเพราะความทุกข์มันตักมันเตือนมันตบมันตีมันสั่งมันสอนลองดูให้ดีๆเถิดเมื่อความทุกข์ตักเตือนถ้ามีสตินี่สติระลึกอยู่มันก็จะกลับเนื้อกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วเป็นดีนางภิกษุณีอย่างนางปตาจารานั่นนะความทุกข์ซ้อนจนเป็นพระอรหันต์ลูกคนหนึ่งตกน้ำตายลูกคนหนึ่งเหยี่ยวก็มาเฉี่ยวโฉบเอาไปเอาผัวก็ถูกงูเห่ากัดตายบ้านพ่อบ้านแม่ลมพายุพัดพังเกิดฟ้าผ่าลงไฟไหม้พ่อตายแม่ตายพี่ชายตายความทุกข์ขนาดนี้จะไปไว้ที่ไหนเป็นบ้าเป็นบอมดสติแต่พอได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าความทุกข์เหล่านั้นมันกลายเป็นยาอันประเสริฐของชีวิตมีคนฉลาดเอาความทุกข์เป็นยา แต่คนโง่ความทุกข์กลายมาเป็นยาพิษทีนี้ก็ต้องอาศัยหมอที่ฉลาดเอายาพิษมากลายเป็นยารักษาโรคพระพุทธเจ้าทั้งว่าวิสังหาราหารังเอเกจานันจะโอสทังยาพิษอันร้ายแรงของคนอีกผู้หนึ่งกลุ่มหนึ่งแต่มันกลายเป็นโอสถเป็นยาอันประเสริฐสำหรับอีกคนหนึ่งฟังให้ดีนี่มันอยู่ที่สติปัญญา
มันเป็นยาพิษที่ขมขื่นมากผัวตายคนหนึ่งลูกตาย2 คนพ่อแม่ตายพี่ชายตายบ้านถูกไฟไหม้ลมพัดทุกเป็นยาพิษที่ขมขื่นแต่มันกลายเป็นยารักษาโรคเมื่อมีสติมีปัญญาขึ้นมามันกลายเป็นยารักษาโรคความทุกข์รักษาโรคกิเลสเพราะฉะนั้น1 ปีผ่านมาที่เราเรียกว่าปีเก่านั้นจงฉลาดเอาเหตุการณ์ที่ผิดพลาดในปีเก่าความมัวเมาหลงไหลความไม่มีสาระแก่นสารความเลวไหลของตนเองมาเป็นครูบาเป็นอาจารย์ถ้าความชั่วช้าที่ผ่านมาในปีเก่าความผิดหวังชอกช้ำระกำขมขื่นความร่มละลายในปีที่ผ่านมาเหมือนยาพิษอันแสนจะเลวร้ายจงเอาสิ่งนั้นมาเป็นยาวิเศษเพื่อรักษาโรคความผิดพลาดรักษาโรคความทุกข์คือจะได้ไปทำอย่างเก่ามันอีกเนี่ยคิดดูให้ดีๆเราจะเป็นผู้มีศิลปะในการดำรงชีวิตปีใหม่ของเรามันจะใหม่ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีไม่ต้องรอให้365 วันเป็น1 ปีเหมือนคนทั้งหลายเขาถ้าจะว่าเขาโง่เดี๋ยวเขาโกรธเอาคนเราเมื่อผิดพลาดล้มเหลวแล้วก็เตือนจิตเตือนใจของตนเองลุกขึ้นมาไม่มีเวลาคำว่าสายสำหรับการกระทำความถูกต้องความดีงามเพราะอย่างไรเสียในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีที่สุดที่เราได้เกิดมานี้มันเคยผิดพลาดมากกว่าที่เป็นอยู่อย่างนี้ก็มีมาแล้วมันก็เคยดีกว่าที่เป็นอยู่มานี้ก็เคยมีมาแล้วพระพุทธเจ้าว่าทั้งนรกทั้งสวรรค์เราทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปเป็นอเนกชาติเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเอาไว้ไม่ประจักษ์แจ้งซึ่งอริยสัจธรรมอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าเกิดมาได้รู้ได้เห็นได้ตรัสรู้นั้นเรายังไม่รู้พระพุทธเจ้าได้มาเปิดเผยอริยสัจความจริงอันประเสริฐ4 ประการอันเป็นตัวธรรมชาติกฎของธรรมชาตินี้มันมีอยู่เป็นอยู่ตลอดมาเพียงแต่ว่าเราทั้งหลายยังไม่ค้นพบพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังอุปาทาวาธรรมติทิตาธรรมนิยามตาเราตถาคตจะเกิดขึ้นก็ตามหรือจะไม่เกิดขึ้นมาก็ตามธรรมชาตินี้มีอยู่อย่างนี้ตั้งอยู่อย่างนี้ธรรมชาติหมายกันควบคุมไปหมดมีความหมายควบคุมไปหมดสิ่งที่เรียกว่าทุกข์นี่ก็เป็นธรรมชาติเหตุให้เกิดทุกข์นี่ก็เป็นธรรมชาติความดับลงแห่งทุกข์ก็เป็นธรรมชาติหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ก็คือการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติธรรมชาติมีกฎอยู่ในตัวมันธรรมชาตินี้กฎของธรรมชาตินี้เกิดมีอยู่เป็นอยู่ตั้งอยู่ไม่เกี่ยวกับการมีคือของพระพุทธเจ้าหรือไม่เกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าแต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็ได้มาค้นพบสิ่งเหล่านี้แล้วก็มาเปิดมาเผยมาแสดงมาชี้มาแจ้งให้พวกเราฟังเพราะฉะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความดับทุกข์เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นไปเพื่อความดับลงเสียซึ่งความทุกข์ทั้งปวงที่เราเรียกว่านิพพานเพราะนั้นในเมื่อเรายังไม่พบยังไม่รู้ยังไม่เห็นยังไม่ประจักษ์แจ้งซึ่งความจริงสิ่งที่จะพึงรู้และความถูกต้องสิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติลงไปและสิ่งที่เราจะต้องเข้าถึงได้เพราะไม่ได้ยินได้ฟังนั้นเราก็ท่องเที่ยวไปเป็นอเนกชาติตายแล้วเกิดแล้วตายตกนรกบ้างขึ้นสวรรค์บ้างเป็นคนจนบ้างเป็นคนรวยบ้างเป็นคนตาบอดหูหนวกบ้างเป็นคนสมบูรณ์สวยสดงดงามบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเทวดาบนสวรรค์มันก็วนเวียนกันอยู่ไม่รู้จักจบจักสิ้น
ที่นี่เมื่อมันเป็นอย่างนี้พอมาถึงชาตินี้ถึงปีนี้เอาว่าชาติกันในระยะการเกิดมาที่หนึ่งก็ดีหรือจะว่าถึงเรื่องชาติคือความเกิดขึ้นในจิตในใจว่าเป็นเราว่าเป็นตัวเราว่าเป็นของเราเป็นนู่นเราเป็นนี่เรามีนั่นเรามีนู่นก็ตามแต่ละชาตินี่มาทำให้มันสั้นให้ชีวิตมีเป้าหมายให้ชีวิตมีแก่นมีสารเขาจึงเข้าใจแก่นสารของชีวิตอะสาเลสลทัสสิโนสาเลจาสลมัสสิโนพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้อะสาเลสลมัสสิโนสลมัสสิโนสาเลจาสลทัสสิโนยังสารังนาทิคัจฉติมิจฉาสังกัปปะโคจราผู้ใดไม่รู้จักสาระแก่นสารของชีวิตเห็นสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสารของชีวิตคือคุณงามความดีว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีแก่นสารแต่กลับไปเห็นสิ่งที่ไม่เป็นแก่นเป็นสารการสนองตอบความอยากได้อยากมีอยากเป็นหาเหยื่อมาป้อนเข้าไปในจิตในใจที่เรียกว่าเหยื่อในโลกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์นี้เราเห็นผิดเป็นถูกเห็นสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสารว่าไม่เป็นแก่นสารเห็นสิ่งที่เป็นแก่นสารของชีวิตกลับไม่เป็นแก่นสารบุคคลเช่นนั้นย่อมไม่เข้าถึงแก่นสารพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นยังสารังนาทิคัจฉติคนเหล่านั้นย่อมเข้าไม่ถึงแก่นถึงสารเนื้อแท้แห่งชีวิตคุณค่าที่สูงสุดความดีความงามอันสูงสุดที่จะเพิ่งเข้าถึงมิจฉาสังกัปปะโคจราเขาก็ยังวนเวียนอยู่กับแนวความคิดที่ผิดเมื่อมีแนวความคิดที่ผิดคือมิจฉาสังกัปปะอันเกิดมาจากมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิสมาทานังทุกขังคัจฉันติสัตตังคัจฉันติทุกขติงเมื่อสัตว์ทั้งหลายถือเอาแล้วซึ่งความเข้าใจผิดพลาดต่อสิ่งทั้งหลายซึ่งความดำริผิดพลาดก็ดีก็ยอมพูดไปในทางที่ผิดกระทำไปในทางที่ผิดเลี้ยงชีวิตผิดภาคเพียรพยายามในสิ่งที่ผิดระลึกแต่ในสิ่งที่ผิดในที่สุดก็มีจิตใจตั้งมั่นจ่อแต่ในสิ่งที่ผิดมันก็คิดผิดพูดผิดทำผิดมันก็ต้องผิดไปหมดมีผลออกมาความเดือดร้อนวุ่นวายในชีวิตนี้ก็ดีตกต่ำและยำยากตายไปก็ต้องตกนรกเพราะฉะนั้นชีวิตหนึ่งที่เกิดมาปีหนึ่งที่เราสมมติว่าเป็นปีใหม่เนี่ยขอให้เราจงเป็นผู้ฉลาดเหตุการณ์แห่งชีวิตที่มันเกินคมระทมทุกข์ความผิดหวังชอกช้ำระกำคมเขินความไม่ได้ดังหวังความไม่ได้ดังใจก็ดีหรือความผิดพลาดแห่งการดำเนินชีวิตไปในทางที่ต่ำที่ช้าเลวทรามทำให้เราหมกมุ่นในอบายมุขทั้งหลายก็ดีครับในคารวาสก็จะเอาความผิดพลาดเหล่านั้นมาเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจมาเป็นยารักษาโรคแห่งจิตแห่งใจอย่าให้มันเป็นยาพิษซ้ำเติมลงไปจนยกตนไม่ขึ้นจากข่วงเหวแห่งความเสื่อมดังที่พระพุทธเจ้าตรัสวิสังหาราหารังเอเกเอกจานันจะโอสถังยาพิษอันร้ายแรงของคนที่กลุ่มหนึ่งแต่ก็เป็นยาที่วิเศษรักษาโรคที่เรียกว่าโอสถังเป็นยารักษาโรคแห่งความทุกข์โรคของปัญหาโรคของชีวิตโรคของจิตของใจได้เป็นอย่างดีดังกล่าวมาแล้วผู้ที่ฉลาดความทุกข์ทั้งหลายกลายเป็นครูบาเป็นอาจารย์อย่างดีที่สุดกว่าครูบาอาจารย์ที่เป็นคนซะอีกที่พูดที่สอนให้พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้เกิดมาในโลกนี้ท่านได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นที่พึ่งของหมู่มนุษย์และทวยเทพของโลกทั้งหลายนั้นก็คือความทุกข์นี่แหละเป็นอาจารย์สอนท่าน
เมื่ออุปการชีวกถามพระพุทธเจ้าของเราว่าท่านเป็นใครมาจากไหนอินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนักผิวพรรณของท่านแจ่มใสยิ่งนักท่านจะไปที่ไหนท่านเป็นใครมีครูบาใครเป็นครูบาเป็นอาจารย์ของท่านจากเนี้ยเขาก็ถามไปโยงใหญ่ไปจนถึงครูบาอาจารย์ท่านก็ตอบของท่านอย่างซื่อๆว่าท่านนะไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรไม่เป็นเทวดาไม่เป็นมนุษย์ไม่เป็นเทพไม่เป็นมารละแต่เป็นพุทธะพุทธะนี่ไม่ได้หมายถึงเทวดาถึงมนุษย์ถึงใครถ้าเทวดาเข้าใจประจักษ์แจ้งความจริงเทวดาก็เป็นพุทธะอย่างน้อยเป็นตามพระพุทธเจ้าเรียกว่าอนุพุทธะอย่างน้อยๆได้ยินได้ฟังสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธเจ้าสอนได้ยินได้ฟังลูกศิษย์สาวกพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าท่านสั่งสอนแนะนำพร่ำสอนเอาถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้สอนไว้มาสอนเราเข้าใจตามนั้นจนสามารถถอดแว่นตาดำฟ้าแจ้งแจ่มฟางเห็นผิดเป็นผิดเห็นชอบเป็นชอบเห็นหางเป็นหางเห็นหัวเป็นหัวเห็นชั่วเป็นชั่วเห็นดีเป็นดีเห็นกงจักรเป็นกงจักรเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวกับเนื้อกับตัวกับหางกับหัวกับชั่วเป็นดีเสียได้เขาก็เป็นสุตตะพุทธะคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยการได้ยินได้ฟังให้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าท่านไม่ได้เป็นเทวดาหรอกไม่ได้เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นมารอะไรนะไม่ได้เป็นเทพไม่ได้เป็นพรหมแต่ท่านเป็นพุทธะท่านว่าอย่างนี้สิ่งในธรรมทั้งหลายทั้งปวงคือความชั่วช้าลามกตัณหาอุปาทานทั้งหลายที่จะทำให้เป็นอาสวะให้ไปเป็นมนุษย์เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมนะท่านได้ละมันหมดแล้วมันไม่สามารถเข้าไปฉาบไร้สาบทาจิตใจของท่านท่านว่าอย่างนี้สัพพัญชะเหตันหักขยังวิมุตโตสัพพันตโหนหักขเยวิมุตโตเราพ้นไปแล้วเราทำตัณหาให้สิ้นแล้วหลุดพ้นไปแล้วในธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่มีสิ่งใดเข้ามาฉาบไล่ฉาบทาให้มันเป็นไปตามนั้นมันหลุดมันพ้นไปหมดนี่ท่านก็พูดความจริงของท่านอย่างนี้สัพเพสุธัมเมสุอนุปลิโตทั้งหลายในธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถเข้ามาฉาบไล่ฉาบทาในจิตในใจของเราเป็นพุทธะและทั้งบวนะเมอาจาริโยอัตถิอาจารย์ของเรามิได้มีนัตถิเมปฏิปุคัลโลกิโลกัสสมิงเทโลกัสสมิงเทวะโลกัสสมิงนัตถิเมปฏิปุคัลโลในโลกนี้ก็ดีในเทวโลกนู้นก็ดีมนุษย์เทวดาทั้งหลายคนที่จะเหมือนกับเราจะเท่าเรานี่มันไม่มีบอกตรงๆว่าไม่มีอาจารย์นะเมอาจาริโยอัตถิไม่มีดอกอาจารย์ของเราไม่มีเราตรัสรู้เองโดยชอบเสรีแกก็สั่นหัวอัศจรรย์บอกว่าเวยาวุโสโอ้พึงเป็นได้ผู้เจริญหรือว่าเป็นเสียให้หมดคนเดียวพอจะประคุณทูลหัวเก่งเหลือเกินเหลือที่จะเป็นได้แล้วก็เลยเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ยังบอกไม่ได้เขาสั่นหัวนี่ถ้าสั่นหัวคนอินเดียเขาเชื่อนะอาตมาเคยเป็นนายเป็นหัวหน้าปกครองชาวอินเดียในสมัยเป็นคารวาส400-500 คนทำงานในบริษัทใหญ่ๆอยู่ต่างประเทศเวลาใดเราสั่งงานปั๊บเขาสั่นหัวโอเคแสดงว่าเขาเชื่อเขาฟังเขาจะทำตามนิอุปการชีวกแกก็สั่นหัวเวยาวุโสแปลว่าเป็นเสียให้พอคุณก็จะประคุณผู้เจริญเป็นเบิดใจพอไงแต่ความเชื่อเนี่ยนะที่ว่าจะเป็นไปได้แต่มันไม่เชื่อศักยภาพของตนเองว่าจะทำได้อย่างนั้นมันก็เลยเดินหนีไปเท่านั้นเองใครเลยเป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้าที่ว่าท่านไม่มีอาจารย์ของท่านก็คือทุกข์นั่นเอง
ไปเห็นคนเกิดขึ้นท่านก็เห็นว่ามันทุกข์ไปเห็นคนแก่ท่านก็เห็นว่ามันทุกข์ที่สุดไปเห็นคนเจ็บไข้ท่านก็เห็นว่ามันทุกข์ที่สุดไปเห็นคนตายท่านก็เห็นว่ามันทุกข์ที่สุดถามนายฉันนะก็บอกว่ามันเป็นเรื่องทุกคนถ้าก็ถามว่าไม่มีใครยกเว้นใช่ไหมไม่มีพิมพาด้วยลาหุนด้วยของเราก็เป็นด้วยหรือคนสุดที่รักของท่านว่าเป็นทั้งนั้นไม่มีใครยกเว้นเลยเกิดแก่เจ็บตายพัดภาคจากสิ่งที่รักที่พอใจไม่มีอะไรเป็นไปตามใจของใครนี่คืออาจารย์แท้ๆของพระพุทธเจ้าในคืนนั้นท่านก็กลับมาอยู่ในห้องบรรทมท่านไม่สามารถที่จะบรรทมให้หลับสนิทลงเลยภาพแห่งความทุกข์ของชีวิตเกิดแก่เจ็บตายมันก็หลอกล้อนอยู่อย่างนั้นครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรธรรมดามีมืดก็มีสว่างมีร้อนก็มีเย็นมีหอมมันก็มีเหม็นมีสูงมันก็มีต่ำมีดำมันก็มีขาวมียาวก็มีสั้นก็คงจะคิดเปรียบเทียบไปอย่างนั้นจนได้ออกหนีจากพระบรมมหาราชวังเพื่อไปแสวงหาทางออกจากทุกข์เหล่านี้ในความทุกข์นี้เป็นครูบาอาจารย์ที่ตักเตือนดีมากแล้วมาดูร่องรอยของพุทธสาวกภิกษุภิกษุณีทั้งหลายเนี่ยเราก็เห็นมีเป็นจำนวนมากที่ได้เป็นพระอรหันต์เพราะเหตุแห่งความทุกข์ได้เป็นพระอรหันต์เพราะเหตุแห่งความหลงทางชีวิตนี้หลงทางได้เมื่อตัวชีวิตคือการเดินทางจากเกิดไปสู่แก่สู่เจ็บสู่ตายวนเวียนอยู่อย่างนี้ก็ต้องหลงทางขึ้นสวรรค์หลงทางลงนรกหลงทางไปเป็นคนตาบอดหูหนวกหลงทางไปเป็นสัตว์พิการหลงทางไปเป็นเศรษฐีหลงทางไปเป็นพระราชามหากษัตริย์มันก็ยังหลงอยู่ดีๆเพราะไม่มีหนทางที่จะไปถึงเป้าหมายที่มันไม่ต้องเดินแล้วก็ไม่ต้องหลงกันอีกเลยชีวิตจึงต้องหลงทางแล้วเล่าท่านเคยตรัสเตือนภิกษุทั้งหลายว่าโดยก่อนภิกษุทั้งหลายในวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเพราะเหตุอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกพันเพราะเหตุแห่งไม่ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมทั้ง4ประการนี้คือไม่รู้จักทุกข์ที่แท้จริงไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ที่แท้จริงไม่รู้จักเวลาที่ความทุกข์มันดับลงไปมันหมดมันสิ้นลงไปและไม่รู้จักหนทางกระทำประพฤติปฏิบัติเพื่อถึงที่สุดแห่งความทุกข์ให้ความทุกข์มันดับไปเราและเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวไปเป็นอเนกชาติแล้วเราภิกษุทั้งหลายเมื่อใดเธอได้เห็นคนพิกลพิการตาบอดหูหนวกชีถูกกุดทั้งเธอทั้งหลายอย่าได้รังเกียจเดียดฉันรังเกียจรังงอนเลยพึงสรุปลงไปได้เลยว่าในวัฏสงสารอันยาวนานนี้แม้เราเองก็เคยเป็นคนตาบอดหูหนวกคนทุกข์ยากลำบากขอทานพิกลพิการอย่างนี้มาแล้วเวลาใดเธอเห็นพระราชามหากษัตริย์ผู้บริโภคกามอันปราณีตอันโอฬารอยู่ในแคว้นหรือพระเจ้าจักรพรรดิผู้เพียบพร้อมไปด้วยอำนาจความรักและความสุขปกครองมหาทวีปทั้งสี่เธอทั้งหลายพึงสรุปลงได้เลยว่าแม้เราเองก็เคยเป็นเช่นนี้มาแล้วฟังให้ดีนะว่าแม้จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเราก็เคยเป็นแต่ไม่ใช่ว่าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วมันจะพ้นไปจากการหลงทางไปตกนรกอีกทีหนึ่งเป็นเปรตอสุรกายได้มันเป็นได้ทั้งนั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าความสุขอันสูงสุดสุดยอดของมนุษย์ในโลกนี้ไปสุดอยู่ที่พระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิทรงเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยความสุขและความรักกล่าวถึงเรื่องความสุขนั้นก็สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกเนี่ยกล่าวถึงเรื่องความรักมนุษย์ในโลกนี้ผู้ใดปรารถนาอยากจะพบอยากจะเห็นพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อเห็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็อยากดูนานๆไม่จืดไม่อิ่มตาเวลาใดได้ฟังซุ้มเสียงการตรัสจากพระเจ้าจักรพรรดิมหาชนทั้งหลายฟังแล้วไม่อิ่มหูนี่แต่ความไพเราะทุกคนก็รักพระองค์ความสุขความเพียบพร้อมมีจากแก้วช้างแก้วม้าแก้ว
จากแก้วม้วนไปถึงตรงไหนก็ไม่มีใครต่อสู้คัดค้านได้มีช้างแก้วสำหรับที่จะท่องเที่ยวไปในอาณาจักรอันไพศาลอย่างรวดเร็วม้าแก้วเหล่านี้นอกจากนั้นปรินายกแก้วผู้บริหารราชการแผ่นดินให้พระองค์อย่างดีงามนอกจากนั้นก็มีขุนคลังแก้วที่รักษาเงินรักษาทองไว้ให้มีตารู้จักคุ้มทรัพย์อยู่ตรงไหนที่จะนำมาให้พระองค์ใช้จ่ายมีรัตนแก้วจะใช้ประชาชนทำงานกลางคืนหรือจะยกทัพไปปราบพวกอริราชศัตรูกลางคืนเหมือนกลางวันก็ได้นอกจากนั้นก็มีนางแก้วนางแก้วเนี่ยเต็มไปด้วยความสวยงามทางรูปโฉมอย่างเลิศโฉมนอกจากนั้นวาจาของนางก็ไพเราะการเอาอกเอาใจปรนนิบัติผิวกายของนางหน้าร้อนเย็นหน้าหนาวก็อุ่นไม่ต้องใช้ผ้าห่มกลิ่นปากของนางนั้นหอมเหมือนเกล็บแห่งดอกมะลิไม่สามารถจะเจรไนให้ละเอียดนั่นคือความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิมีอายุยืนยาวกว่าผู้ใดแต่พระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าจักรพรรดินั้นก็หนีไม่พ้นนรกเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิทำผิดก็ตกนรกมีโอกาสตกนรกเมื่อทำได้ดีงามถูกต้องก็ขึ้นสวรรค์เมื่อขึ้นสวรรค์แล้วก็หนีไม่พ้นนรกอีกเพราะหมดบุญจากสวรรค์มันก็ดันคืนลงสู่นรกได้ยังไม่แน่นอนนี่คือการเดินทางของชีวิตแล้วเราเหล่าขึ้นสวรรค์เป็นมนุษย์เป็นตกนรกเป็นเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นคนจนคนรวยเป็นคนซวยคนขี้เลวมันก็ปนเปกันไปจนกว่าว่าเมื่อใดเข้าถึงทางที่เรียกว่าโสดาบันภาษาไทยเรียกว่าโสดาบันภาษาบาลีว่าโสตปันนะเมื่อไรจะเข้าถึงอันนี้โสตะแปลว่ากระแสอาปันนะเข้าถึงผู้เข้าถึงกระแสที่แน่นอนกระแสแห่งมรรคาอันประเสริฐกระแสแห่งศีลแห่งธรรมกระแสแห่งศาสนาของพระพุทธเจ้าต้นไม้ทั้งหลายย่อมโน้มน้าวไปย่อมล้มไปทางทิศที่มันเองบุคคลผู้เจริญอริยมรรคบุคคลผู้เข้าถึงกระแสแห่งธรรมโสดาบันนี้ก็แน่นอนที่จะไปสู่พระนิพพานดับดวงแห่งทุกข์แน่นอนที่จะบรรลุพระอรหันต์เพราะฉะนั้นแม้จะยังเป็นคนดีอยู่ดีด้วยศีลด้วยธรรมแต่ยังไม่ก้าวไปจนถึงความมั่นคงในศีลในธรรมการกระทำความดีนั้นว่ายากนะยากอยู่แล้วแต่การรักษาไว้ซึ่งคุณงามความดีให้คงเส้นคงวาให้ก้าวไปข้างหน้าไม่ถอยหลังยากยิ่งกว่าการทำความดีทำดีแล้วรักษาดีไว้นี่ยิ่งยากแต่เมื่อใดเข้าถึงความดีที่แน่นอนกล่าวถึงโสดาบันบุคคลผู้มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาที่แน่นอนเมื่อนั้นมันก็ไม่มีทางที่จะกลับหลังไม่มีทางที่จะตกต่ำอวินิปาตธรรมโมนิยโตสัมโพธิปรายโนไม่มีทางตกต่ำเที่ยงแท้ที่จะบรรลุธรรมเที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้เที่ยงแท้ที่จะนิพพานเที่ยงแท้ที่จะเป็นพระอรหันต์ในเบื้องหน้าแน่นอนตรงนี้ประเสริฐกว่าความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิประเสริฐกว่าความเป็นพรหมประเสริฐกว่าความเป็นผู้มีหูทิพตาทิพมีสมาธิพอที่จะนำคนอื่นไปสู่พรหมโลกได้กับตนเองแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยวันหนึ่งก็อาจจะนำตนไปสู่นรกก็ได้เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงพูดถึงพรรณนาคุณแห่งการเข้าถึงความแน่นอนแห่งชีวิตแก่นสารแห่งชีวิตว่าปทัพพาเอกรัชเชนะสัคคัสสะคมเนนวาสัพพโรกาอธิปัจเจนะโสตาปฏิพลังวลังยิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆยิ่งกว่าอธิปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าสมบัติแห่งพระราชามหาจักรพรรดิตรงไหนคือการเข้าถึงความแน่นอนในกระแสแห่งพระธรรมนี้คือความเป็นโสดาบันเรียกว่าปทัพพาเอกรัชเชนะสัคคัสสะคมเนนวาสัพพะโลกาธิปัจเจนะเป็นใหญ่ในโลกทั้งหมดเป็นใหญ่ในโลกคือพระเจ้าจักรพรรดิหลังจากนั้นเขาบอกว่าเอกรัชเชนะเป็นพระราชาในแผ่นดินในประเทศหนึ่งสัคคัสสะคมเนนวาเข้าถึงสวรรค์ทั้งปวงก็ตาม
สัพพโลกาธิปัจเจนะเป็นใหญ่เฉพาะตนเองคนเดียวในโลกนี้คือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิโสตาปฏิพลังวลังความเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมประเสริฐยิ่งกว่านั้นนี่คือชีวิตของมนุษย์ที่จะต้องพัฒนาวิวัฒนาการให้ถึงทำอย่างไรจะถึงตรงนั้นปีใหม่นี้จะทำอย่างไรดีต้องมาพิจารณากันความผิดพลาดพลั้งเผลอให้ถือว่าเป็นครูบาเป็นอาจารย์ไม่มีผู้ใดที่จะเกิดมาเป็นพระอรหันต์ในท้องชีวิตคือการเดินทางมีการหลงทางแต่การหลงทางนั้นเอาความหลงทางมาเป็นครูบาเป็นอาจารย์ถ้าเกิดมาช่วงยังหนุ่มๆตามกระแสแห่งโลกแห่งสังคมสมัยนี้เครื่องยั่วยวนหลอกล้อนจิตใจมันมากที่จะทำให้ชีวิตจะหลงไปกับเส้นทางแห่งมารคือแสวงหาเหยื่อไปกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสเราอาจจะทำบาปทำชั่วด้วยอำนาจแห่งโลภะโทสะโมหะเพื่ออำนาจแห่งราคะตัณหาเพราะแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ต่างๆอันเป็นเหยื่อในโลกนี้แต่อย่างไรก็ตามเราก็สามารถที่จะเอาความทุกข์ความลุ่มหลงเหล่านั้นมาเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีที่สุดองคุลิมานชั่วช้ามากฆ่าคนเป็นพันๆเพราะความลุ่มหลงชีวิตนั้นหลงทางมากแต่เมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็เห็นว่าสิ่งที่ท่านดำเนินมานั้นมันแสบมันเผ็ดมันคืนขมมันระทมทุกข์มากแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวประพฤติธรรมเป็นพระอรหันต์มีชีวิตที่หลงทางไปกับความชั่วนั้นถ้าหากเราไม่ประมาทก็ความชั่วมันเป็นครูบาเป็นอาจารย์ความผิดหวังชอกช้ำระกำขมขื่นทุกข์ยากลำบากดังกล่าวมาแล้วนางภิกษุณีบางองค์เป็นแม่ไม้ภาษาภาคอีสานโบราณแม่ไม้ก็คือแม่ห้างแต่คนสมัยนี้ก็พูดกับกันป้ากันแหละก็แต่งตัวไปไม้กันอยู่เพื่อนมาไม่ไม้บางทีผัวทิ้งมีลูกคนเดียวทุกข์ใจกล่อมลูกให้นอนเปลก็กล่อมเล่าเรื่องชีวิตของลูกเล่าเรื่องชีวิตของตนเองกับลูกว่าลูกไม่มีพ่อได้ทอดทิ้งไปแม่จะเลี้ยงเจ้าให้ใหญ่ก้านหน้าบานมาเป็นความโศกสันลำพึงลำพันถึงความทุกข์ให้ลูกได้น้อยฟังจึงเกิดเป็นท่วงทำนองของเพลงแคนเป็นดนตรีลายแคนไม่ห่างกล่อมลูกแม่หมายกล่อมลูกให้ไม่ห่างมันก็แม่ร้างผัวตายคนโบราณบอกผัวตายจนร้างจนครอบครัวในร้างห่างเฮือนห่างซ่านผัวตายหันผัวยังอยู่เป็นแม่หมายแต่งตัวไม้กับแต่เดี๋ยวนี้มันกลับกันนะนางภิกษุณีนางหนึ่งเป็นแม่ไม้ชื่อว่าอิสิทาสีเถรีทั้ง3 ครั้งเป็นลูกเศรษฐีลูกสาวเดียวพ่อได้ยกให้เศรษฐีอีกเมืองหนึ่งอยู่ที่อุเชนีแล้วพ่อก็ยกให้ลูกเศรษฐีที่เมืองสาเกตที่มีความร่ำรวยทรัพย์สมบัติมีความร่ำรวยมีศักดิ์มีสีเท่ากันแต่งงานได้เดือนเดียวผัวก็ทิ้งทั้งที่นางนั้นดีแสนจะดีไม่มีบกพร่องในการประพฤติปฏิบัติผัวและแม่ผัวพ่อผัวสัสสุเทวาปฏิปตาปฏิบัติแม่ผัวดังเทวดาหลังจากนั้นก็ปฏิเทวาปฏิปตาปฏิบัติผัวของตนเองเหมือนเทวดาแต่ผัวก็ยังทอดทิ้งนางก็น้อยใจขมขื่นว่าความดีที่เราก็ทำไมเขายังทอดยังทิ้งเราเป็นแม่ไม้มาพ่อที่เป็นพ่อเป็นแม่มีลูกสาวเดียวเป็นเศรษฐีก็ให้แต่งงานใหม่เสียกับลูกเศรษฐีที่มีความร่ำรวยต่ำกว่าตระกูลของตนเองไปอีกครึ่งหนึ่งทั้งนี้มี100 ล้านทั้งนั้นมี50 ล้านแต่งงานกันก็ได้1 เดือนผัวก็ทิ้งแม้นางจะประพฤติปฏิบัติต่อผัวดีงามต่อแม่ผัวพ่อผัวเหมือนดังเทวดาแต่ก็ยังถูกผัวทิ้งสุดท้ายพ่อก็ให้ยกนางเนี่ยให้คนขอทานคนหนึ่งมาเที่ยวขอทานก็เลยพ่อก็เลยขอร้องให้เขาแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่มาเป็นลูกเขยคนนั้นก็เลยเหมือนถูกลอตเตอรี่เป็น1,000 รางวัล
เป็นคนขอทานบัดนี้มันเป็นลูกเขยเศรษฐีเพิ่งมีลูกสาวเดียวมรดกตกทอดอยู่กับเราคนเดียวปฏิบัติผัวซึ่งเป็นคนขอทานนั้นเหมือนทำกับเทวดาเวลาล่วงเลยไป15 วันคนขอทานก็ขอเลิกล้างทั้งที่นางไม่มีอะไรบกพร่องความขืนขมระทมทุกข์น้อยอกน้อยใจของตนเองนี้นางมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เลยแต่ว่าความขืนขมระทมทุกข์นั่นแหละมันเป็นครูบาเป็นอาจารย์พิจารณาถึงความทุกข์ของตนเองขนาดเราร่ำรวยเราดีงามขนาดนี้ก็ยังมีทุกข์ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนยากคนจนเราไม่มีความสวยสดงดงามอะไรเลยมันยิ่งจะทุกข์ยิ่งกว่านี้อีกตายไปแล้วมันจะไปไหนถ้ามันมาเกิดอีกมันต้องเป็นทุกข์อย่างนี้อีกตั้งแต่ยังไม่ตายมันก็เป็นทุกข์ถ้าตายไปแล้วถ้ามันยังทุกข์เลยมันคงจะต้องทุกข์ต่อไปบังเอิญนางไม่เคยใส่บาตรก็อยากจะใส่บาตรอาจจะเป็นที่บุญของเราน้อยเราไม่เคยสั่งสมคุณงามความดีเอาอะไรเอาไว้นางภิกษุณีชินทัตตามาเที่ยวบิณฑบาตนางก็ใส่บาตรเมื่อนางภิกษุณีนั้นมองเห็นใบหน้าหมองคล้ำก็ถามดูเหมือนเธอมีความทุกข์อยู่ในหัวใจมีเรื่องมีราวอะไรนางก็เล่าถวายนางภิกษุณีนั้นนางภิกษุณีนั้นก็แสดงทำให้ฟังว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรตามใจเราย่อมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยบางทีเหตุปัจจัยในชาตินี้เราไม่ได้สร้างให้มันเป็นอย่างนั้นแต่มีเหตุปัจจัยในชาติก่อนอัฏฐกรรมวิวัตเตนะเพราะเหตุแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมชาตินี้เราทำแต่คุณงามความดีแต่ชาติก่อนเราจะทำชั่วไว้มากมันยังเป็นอย่างนี้อย่าได้น้อยอกน้อยใจมันเลยจงรับกรรมนั้นน่าชื่นตาบานกับหางกับหัวกับเนื้อกับตัวไม่ต้องไปสร้างกรรมใหม่ให้มันมีทุกข์จะเอาอีกก็คงจะต้องเป็นแม่ไม้อีกหลังจากนั้นนางก็ขอบวชขอลาพ่อลาแม่บวชพ่อแม่ก็เห็นว่าลูกนี่ได้คืนความระทมทุกข์มาพอแล้วไม่ควรจะฝืนใจนางให้นางบวชแล้วนางได้บรรลุธรรมในเวลาเพียง7 วันเท่านั้นเป็นพระอรหันต์เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วนางก็ได้พิจารณาย้อนหลังถึงบุพกรรมของนางว่าเคยทำอะไรมาจึงเป็นอย่างนั้นนางก็ระลึกไปถอยหลังไปย้อนไปก็ระลึกได้ว่าแต่ก่อนเคยเป็นผู้ชายแล้วก็มาคบกับภรรยาของคนอื่นผิดพลาดกาเมสุมิจฉาจารหลังจากนั้นก็เธอก็ตกนรกเมื่อตายไปแล้วพ้นจากนรกก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นลูกลิงเกิดมาได้7-8 วันลิงตัวผู้ก็กัดลูกอัณฑะขาดไปกัดอวัยวะเพศขาดไปเป็นลิงที่อาภัพมาเป็นแพะตาบอดขาเกเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นกระเทยเกิดมาเป็นลูกคนยากคนจนมันวนเวียนกันไปจนสุดท้ายมาเป็นผู้หญิงมาได้ผัวเป็นเมียน้อยเขาหาทางไล่เมียใหญ่นี้กันแกล้งต่างๆเมียใหญ่ดีๆก็ถูกผัวแก่ๆที่ลุ่มหลงเมียสาวซึ่งตนเองเป็นเมียน้อยไล่เมียหลวงเขาหนีหลังจากนั้นเกิดมาชาตินี้ก็เป็นบาปเป็นกรรมอีกเอาผัวไหนแม้เราจะรวยแม้เราจะสวยแม้เราจะดีแค่ไหนก็ตามเขาก็ไล่หนีเอาผัวไหนเขาก็ไล่หนีในที่สุดมันก็เลยเป็นไปเหตุแห่งกรรมอันนี้แต่ความทุกข์ที่ถูกผัวทิ้งเป็นแม่ไม้ถึง3 ครั้งเนี่ยกลับเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนจิตสอนใจที่ดีที่งามที่สุดมาได้เป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นในวันปีใหม่เนี่ยมาถึงเนี่ยขอให้เราอย่าได้เอายาพิษมาเพิ่มเติมในชีวิตอีกเลยความชั่วนี่ก็นับว่าเป็นยาพิษของชีวิตชาติหนึ่งเพื่อจะปิดประตูแห่งความก้าวหน้าความแน่นอนในสัจธรรมพวกเราเมื่อมีความทุกข์ส่วนมากมักจะหันไปหายาพิษแทนที่จะเอาความทุกข์นั้นเป็นยารักษาโรคแห่งจิตแห่งใจอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านะวิสังหาราหารังเอเกเอกัจจานั่นจะโอสถังยาพิษอันร้ายแรงของคนกลุ่มหนึ่งแต่กลับมาเป็นยารักษาโรคอันประเสริฐของคนอีกกลุ่มหนึ่งยาพิษอันร้ายแรงคือความขื่นขมระทมทุกข์อันยิ่งใหญ่ที่สุด
แต่เมื่อมีสติมีปัญญาเอาสิ่งนั้นเป็นครูมันกลายเป็นยารักษาโรคคือให้ตนเองมีสติสัมปชัญญะกับเนื้อกับตัวกับหางกับหัวกับชั่วเป็นดีแต่ลักษณะของพวกเราที่ไม่เข้าใจยิ่งทุกข์ยากลำบากก็ยิ่งซ้ำเติมมีความกัดกลุ้มไปหาซื้อเหล้ามากินคือยาพิษที่ขมขื่นภายในจิตใจยังไม่พอไปเอายาพิษภายนอกมาเบื่อมาทำลายปีใหม่แทนที่จะตั้งอกตั้งใจมาระลึกนึกถึงมาวันคืนที่ผ่านไปผลหมากรากไม้หัวเผือกหัวมัน1 ปีมันเพิ่มมันทวีขึ้นหัวมันใหญ่ขึ้นสัตว์เลี้ยงก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นแต่พวกเราเป็นมนุษย์แทนที่จะให้จิตใจอ้วนโดยคุณธรรมกับพร้อมอ้วนแต่ด้วยกิเลสหลังจากนั้นก็มาซ้ำเติมชีวิตของตนเองหลงก็หลงพออยู่แล้วทุกข์คืนความระทมทุกข์พออยู่แล้วซื้อเหล้ามากินซื้ออะไรมาประชดประชันชีวิตเข้าเล้าเข้าคับเข้าบาร์ทำลายตนเองพระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าคนเรามีศักยภาพที่จะทำตนเองให้ดีให้งามอะไรขึ้นมาได้เลยไม่เหมือนสัตว์อื่นเขาเพราะฉะนั้นเกิดมาในชาติหนึ่งเนี่ยอย่าให้มันล่วงเลยไปโดยเข้าไม่ถึงแก่นสารโดยเข้าไม่ถึงสาระเข้าไม่ถึงความแน่นอนแห่งการเดินทางที่จะต้องไม่หลงทางอีกเลยทำอย่างไรชีวิตนี้จึงจักไม่หลงทางอีกเราต้องการให้ชีวิตนี้ที่จะต้องเดินทางแน่นอนไปถึงการไม่ต้องวนเวียนอีกเลยพระพุทธเจ้าของเราว่าอิทะเจนังวิลาเทสิสัทธัมมัสสนิยามกังจิรังตวังอนุตตเปสิเสรีวายังวะวานิโยถ้าหากท่านพลาดจากความแน่นอนในศาสนานี้ท่านจะเป็นผู้เดือดร้อนใจเมื่อภายหลังตลอดการอันยาวนานเหมือนพ่อค้าผู้ขาดทุนย่อยยับซึ่งมีนามว่าเสรีวะฉะนั้นคือเกิดมาชาตินี้ไม่สามารถเข้าถึงความแน่นอนแน่นอนยังไงแน่นอนที่จะไม่หลงทางแน่นอนที่ต้องไม่ตกนรกเอกแน่นอนที่จะไม่ตกไปภายใต้อำนาจแห่งความชั่วอำนาจแห่งกิเลสตัณหาจนต้องมาทำความชั่วเพิ่มมากขึ้นแต่เข้าถึงความแน่นอนที่จะให้มันดียิ่งขึ้นทำลายความทุกข์ให้มันหมดมันสิ้นไปปล่อยปละละวางพัฒนาการชีวิตให้มันดีมันงามเข้าถึงแก่นสารเอาอะไรมาเป็นแก่นเป็นสารความชั่วที่เคยมีมาแม้จะมากมายแค่ไหนก็ตามจงเข้าถึงแก่นสารเพื่อสลายความชั่วสลายความทุกข์นั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ที่เข้าถึงโสตอาปนธรรมถึงกระแสแห่งความแน่นอนแห่งพระสัทธรรมมีศรัทธาอย่างมั่นคงในบาปในบุญในคุณในโทษมีศรัทธาอย่างมั่นคงในตัวความเป็นมนุษย์ว่ามนุษย์นี่แน่นอนมั่นใจว่าความเป็นมนุษย์นี้สามารถพัฒนาตนเองให้พ้นไปจากปัญหาทั้งปวงได้ให้ดีได้ไม่ใช่ว่าจะต้องชั่วอยู่อย่างนี้มีศรัทธาในบุคคลอย่างคือพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าตถาคตโพธิศรัทธามั่นใจในปัญญาของมนุษย์มีแล้วมนุษย์ตัวอย่างคือพระพุทธเจ้ามีแล้วมนุษย์ตัวอย่างคือกลุ่มพระสงฆ์อริยสาวกท่านก็เคยเป็นคนชั่วเหมือนเรานี่ท่านได้กลับเนื้อกับตัวท่านได้พัฒนาตนเองจนพ้นไปจากความทุกข์จากกิเลสตัณหามีมาแล้วหลักเกณฑ์หลักการหลักพระธรรมคำสั่งสอนซึ่งพระพุทธเจ้าเหล่าพระสงฆ์พุทธเจ้าเปิดเผยความประสงค์นำมาสอนต่อไปและตัวท่านเองก็ได้ทำให้ประจักษ์แจ้งซึ่งคุณธรรมแห่งประโยชน์อันนั้นท่านก็ได้เอามาสอนเพราะฉะนั้นเมื่อเรามั่นใจในสิ่งเหล่านี้ก็มั่นใจลงมาในตัวเรากัลยาณังวัตโพสักขิกัลยาณังวาวัตโพสักขิพระพุทธเจ้าว่าท่านมีความสามารถเพียงพอที่จะทำให้ตนเองดีอัตตาหิอัตวิหินยติแต่ว่าท่านได้ดูถูกตนเองท่านได้ขุดรากคุณงามความดีจากจิตใจตนเองด้วยการดูถูกตนเองว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปทำอย่างนั้นเราเคยกินเหล้าเราจะกินเหล้าต่อไปเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเลิกเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเลิกเล่นการพนันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะออกจากความชั่วสัมมเลเทเมาค
ความจริงมันเป็นไปได้แต่เราได้ขุดรากขุดเง่ามันออกไปแล้วคือทำลายตนเองโดยไม่มีศรัทธาในตนเองไม่มีศรัทธาในความสามารถศักยภาพของตนเองเราจะต้องมีสิ่งเหล่านี้คือมีศรัทธาเมื่อมีศรัทธาแล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติต่อไปโดยการเป็นผู้มีศีลควบคุมกายวาจาของตนเองสิ่งใดที่เคยทำมาแล้วมันไม่ดีไม่งามบัดนี้เลิกไม่ทำแม้มันอยากจะทำใจจะขาดตายแต่เราจะไม่พามันกระทำควบคุมกายไว้ควบคุมใจไว้ควบคุมคำพูดที่มันไม่ดีไม่งามออกมาไม่ให้มันแสดงฤทธิ์แสดงเดชออกมาสู่บุคลิกภาพภายนอกเป็นพฤติกรรมอันทำลายตนเองและบุคคลอื่นสังคมต่อไปหลังจากนั้นก็พยายามที่จะเป็นผู้มีการปล่อยวางเรียกว่าจาคะอารมณ์ใดที่บีบคั้นใจให้เกิดความโกรธเผาใจให้ไปกระทำชั่วโดยอำนาจความโกรธเราสละสิ่งเหล่านั้นแม้มันจะตายเพราะขนาดนี้ไม่ทำการกระทำอะไรลงไปตามอำนาจแห่งความโกรธฆ่ากันแกล้งกันแม้ตนเองไม่ตายก็ยังไปติดคุกติดตารางเรายอมอดกั้นอดทนต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆเพื่อฝึกฝนการปล่อยวางเรื่อยๆจนมันซึมซาบลงไปสู่จิตสู่ใจดีกว่าเราจะไปอดทนขืนขมระทมทุกข์อยู่ในคุกเป็นเวลา5 ปี10 ปีเป็นเวลาตลอดชีวิตบางคนเขาอดทนไม่ได้เลยเรื่องเล็กๆน้อยๆชั่ววูบชั่วคราวแต่เสร็จแล้วเขาต้องไปอดทนอยู่ในคุกด้วยความจำใจนี่มันไม่คุ้มกันเลยงั้นเราต้องรู้จักเสียสละสิ่งใดที่เราอยากได้แต่มันไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ความสามารถไม่เพียงพอที่จะได้สิ่งเหล่านี้ก็จะให้สิ่งเหล่านี้มาบีบคั้นจิตใจให้เป็นทุกข์ก็จาคะมันเสียเถิดสละมันเสียเถิดอยากได้สิ่งนี้แต่เงินไม่มีแทนที่จะเป็นหนี้เป็นสินสมมาตรจนเกินความสามารถก็อยากไปอยากมันซะเลยสละมันเสียแต่ถ้าเห็นว่าเมื่ออยากได้แล้วจะเป็นหนี้จะเป็นสินอย่างไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาให้เขาได้ในที่สุดเราก็ควรจะหาได้ท่านต้องประเมินมันต้องเข้าใจศักยภาพความสามารถความรู้ของตนเองว่าพอจะได้พอจะไหวโอเคไม่เป็นทุกข์ก็เป็นได้ทีนี้ต่อมาก็มีปัญญารู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณการเวลารู้จักสัจจะทำความจริงของสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นไปตามอำนาจแห่งเหตุแห่งปัจจัยของมันเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันก็จะควบคุมการเคลื่อนไหวทางจิตทางใจทางกายการประพฤติการกระทำการปฏิบัติให้หมุนไปในทางที่มันถูกมันต้องชีวิตก็ดำเนินไปสู่ความแน่นอนดิ่งไปข้างหน้าคุณทำ4 ประการนี้ควรจะปลุกจะเร้าควรจะสร้างจะสรรให้เกิดให้มีแก่ตนเองนึกถึงตัวอย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นึกถึงตัวอย่างเหล่าบัณฑิตชนทั้งหลายผู้ที่ได้เคยกระทำมาแล้วคนดีมาจากคนชั่วๆคนนะของมากๆมาจากของน้อยๆของใหญ่ๆมาจากของเล็กๆความดีก็มาจากความชั่วนี่แหละเอาความชั่วมาเป็นบทเรียนมาฝึกมหัดเสียเมื่อมันเป็นเช่นนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้อย่างนั้นพยายามให้ถึงแก่นสารพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแก่นสารของชีวิตเมื่อชีวิตมีแก่นมีสารแล้วมันจะไม่ตกต่ำแน่นอนที่จะเที่ยงแท้แน่นอนที่จะพ้นไปเสียจากความทุกข์ความผิดพลาดทั้งปวงเพราะฉะนั้นทำอย่างไรจึงจะเข้าถึงความแน่นอนแห่งชีวิตทำอย่างไรจึงจะเข้าถึงแก่นสารมันก็มีอีกพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ใดมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญานั้นผู้นั้นจะเป็นผู้พัฒนาการตนเองไปสู่ความประเสริฐที่เรียกว่าอริยวัตถิธรรมที่จะนำไปสู่พัฒนาการไปสู่ความเป็นผู้ประเสริฐสู่ความเป็นอริยชนเป็นพระอริยเจ้าโดยจะต้องมีอันหนึ่งเป็นพี่เลี้ยงของมันคือสุตะท่านจึงบอกว่าสัทธายะสีเลนะปัญญายะ
จาเคนะสุเตนะจูพยังผู้ใดเป็นผู้มีศรัทธามีศีลมีการเสียสละปล่อยวางมีปัญญามีสุตะการสดับตับฟังถึงพร้อมแล้วบุคคลนั้นก็จะเป็นผู้เฉียบแหลมเป็นสัตบุรุษในโลกโสตาทิโสสปุริโสวิจักโนเป็นสัตบุรุษผู้เฉียบแหลมอาทิยติสารมิเทวะอัตโนย่อมถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกนี้ไว้ได้โดยแท้ประโยชน์แห่งตนนั้นเนี่ยประโยชน์แห่งตนที่ชัดเจนในโลกนี้เมื่อตนเองเป็นผู้ถือเอาประโยชน์แห่งตนได้ก็ยังเผยแพร่นำประโยชน์ตนไปช่วยโลกช่วยสังคมศรัทธาไม่พอก็ไปหาปุ๋ยมาใส่ศรัทธาศีลยังไม่แก่ไม่กล้ายังไม่เพียงพอยังลุ่มๆดอนๆก็หาปุ๋ยมาใส่ให้ศีลจาคะการปล่อยการวางการเสียสละปล่อยวางยังไม่เพียงพอก็หาปุ๋ยมาใส่ให้มันปัญญาไม่เพียงพอที่จะตัดรากอกุศลมูลคือตัดรากเหง้าแห่งความชั่วปิดประตูแห่งความชั่วเปิดประตูสู่ความดีปัญญาชนิดนี้ยังไม่พอก็ไปเอาปุ๋ยมาใส่ให้ปัญญาศรัทธาศีลสุตะศรัทธาศีลจาคะปัญญาสี่ประการนี้เป็นธรรมที่ทำให้เกิดความแน่นอนให้ถึงแก่นถึงสารแต่ในเมื่อมันยังไม่แก่กล้าเพียงพอที่จะได้เป็นคุณธรรมที่แน่นอนนั้นมันยังเพียงงอกขึ้นมาแต่ยังไม่เงยงามก็หาปุ๋ยมาใส่หาน้ำมารดอะไรเป็นปุ๋ยเป็นน้ำของศรัทธาอะไรเป็นปุ๋ยเป็นน้ำของศีลอะไรเป็นปุ๋ยเป็นน้ำแห่งจาคะอะไรเป็นปุ๋ยเป็นน้ำแห่งปัญญาที่จะทำให้ศรัทธาศีลจาคะปัญญาเจริญงอกงามมาจนมาเป็นอริยวัตถิธรรมจนเป็นอริยญาณธรรมเป็นธรรมอันประเสริฐที่จะนำออกจากทุกข์เป็นธรรมอันนำไปสู่ความเจริญอันประเสริฐมันมีสุตะคือการฟังธรรมคำสั่งสอนครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าเวลาใดเปิดวิทยุกระจายเสียงได้ยินได้ฟังพระสงฆ์องค์เจ้าท่านแสดงธรรมก็จงฟังแม้เรายังไม่เชื่อแต่ก็จงข่มใจฟังบ้างยาดีมันขมมันคืนยาดีขมปากพูดความจริงมันอาจจะคืนขมอยู่ในหูในความรู้สึกเพราะความรู้สึกของเรามันอัดแน่นอยู่ไปด้วยกิเลสตัณหามันก็อยากจะทะเยอทะยานไปตามความปรารถนาของมันอยากได้ยินได้ฟังสิ่งที่สนองตอบทางปัญหาตัณหาแต่นี่ยาดีที่มันจะฆ่าตัณหาเสียที่จะดีกว่าเก่านั้นมันไม่สนองตอบตัณหามันไม่ถูกใจของไงมันไม่ถูกใจมันถูกต้องมันจึงขมคืนขมหูยาดีขมปาก คำพูดที่มันเป็นความจริงก็คืนขมทางหูไม่อยากจะฟังเราก็หัดฟังเรียกว่าสุตะนี่แปลว่าฟังเมื่อฟังมากๆเป็นพหุสุตะพหุสัจจะเมื่อฟังไปก็จะเข้าใจวันละเล็กวันละน้อยโอ้ศรัทธาเป็นอย่างนี้ศรัทธาที่แท้จริงศีลที่แท้จริงเป็นอย่างนี้จาคะที่แท้จริงเป็นอย่างนี้ปัญญาที่พูดถึงพร้อมด้วยความรู้และประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้วก็ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะเหตุนั้นการที่เราได้มาบวชในธรรมวินัยในพระศาสนาอันดีอันงามนั้นเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายควรจะได้คิดได้พินิจพิจารณายิ่งเป็นผู้มีบุญได้เกิดในประเทศไทยได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาย่อมถือว่าเป็นผู้มีบุญอย่างยิ่งแล้วยังมีครูบาอาจารย์ผู้แสดงธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ปรากฏอยู่ในโลกโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ